ลองนึกภาพตามนะครับคุณตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้ากระเพาะอาหารของคุณว่างเปล่ามาตลอดทั้งคืนไม่มีเศษอาหารหลงเหลืออยู่เลยแล้วคุณก็ตัดสินใจทำตามเทรนด์สุขภาพยอดฮิตด้วยการเทน้ำมันมะกอกสกัดเย็นเพียวๆ1 ช้อนโต๊ะเข้าปากวินาทีที่ของเหลวสีทองนี้ไหลผ่านลำคอลงไปถึงกระเพาะร่างกายของคุณไม่ได้มองว่านี่คือมื้ออาหารปกติแต่มันมองว่านี่คือมวลไขมันบริสุทธิ์ที่กำลังบุกรุกเข้ามาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยทันทีที่ไขมันก้อนนี้ตกถึงกระเพาะเซ็นเซอร์ในระบบทางเดินอาหารจะถูกกระตุ้นให้ทำงานทันทีมันจะส่งสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินตรงไปที่ถุงน้ำดีซึ่งเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่ใต้ตับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาถุงน้ำดีได้สะสมน้ำดีเข้มข้นเอาไว้จนเต็มเปี่ยมเมื่อมันได้รับสัญญาณว่ามีไขมันก้อนใหญ่ตกลงมาโดยไม่มีคาร์โบไฮเดรตหรือโปรตีนมาเป็นตัวลดทอนถุงน้ำดีจะบีบตัวอย่างรุนแรงเหมือนเราเอามือไปบีบฟองน้ำที่ชุ่มน้ำเพื่อฉีดพ่นน้ำดีจำนวนมากออกมาย่อยสลายไขมันก้อนนี้ให้แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆกระบวนการบีบตัวของถุงน้ำดีอย่างกระทันหันนี่แหละครับคือกลไกแรกที่ทำงานโดยที่คุณไม่รู้ตัวและการที่น้ำดีถูกปล่อยออกมาพร้อมกับน้ำมันมะกอกที่เดินทางเข้าสู่ลำไส้มันได้สร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ที่น่าสนใจมากลำไส้ของเราที่กำลังอยู่นิ่งๆในตอนเช้าจะถูกกระตุ้นให้เกิดการบีบตัวเป็นระลอกคลื่นในขณะเดียวกันน้ำมันมะกอกก็ทำหน้าที่เหมือนสารหล่อลื่นตามธรรมชาติที่ไปเคลือบผนังลำไส้เอาไว้ลองจินตนาการถึงสไลเดอร์ในสวนน้ำที่ตอนแรกแห้งสนิทแต่พอมีน้ำมันหล่อลื่นเทลงไปทุกอย่างที่ตกค้างอยู่ในนั้นก็พร้อมจะเคลื่อนตัวลงมาอย่างรวดเร็วนี่จึงเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำแทบจะทันทีหลังจากที่กินน้ำมันมะกอกเข้าไปในตอนเช้าแต่นอกจากการกระตุ้นระบบขับถ่ายที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วมันยังมีสิ่งที่ลึกล้ำกว่านั้นเกิดขึ้นในร่างกายของเราเมื่อไขมันก้อนนี้เดินทางลึกเข้าไปในระบบย่อยอาหารมันไปกดสวิตช์บางอย่างที่ส่งสัญญาณหลอกสมองของเราได้อย่างไรและมันเข้าไปสร้างเกราะป้องกันน้ำตาลในเลือดของเราแบบไหนกันแน่เมื่อน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์เดินทางหากระเพาะอาหารและเริ่มเข้าสู่ลำไส้เล็กมันไม่ได้ทำหน้าที่แค่หล่อลื่นทางเดินอาหารอย่างที่เราคุยกันไปในตอนแรกนะครับแต่มันยังทำหน้าที่เป็นเหมือนนิ้วที่เอื้อมไปกดสวิตช์ฮอร์โมนสำคัญในร่างกายของเราด้วยทันทีที่ผนังลำไส้สัมผัสกับไขมันชนิดดีเซลล์ในลำไส้จะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่า CCK และฮอร์โมน GLP-1 ออกมาฮอร์โมนพวกนี้เปรียบเสมือนข้อความด่วนพิเศษที่ถูกส่งตรงขึ้นไปยังสมองส่วนกลางเพื่อรายงานว่าตอนนี้มีพลังงานความหนาแน่นสูงเข้ามาในระบบแล้วสมองที่ได้รับข้อความนี้ก็จะเริ่มสั่งการให้เรารู้สึกอิ่มทั้งที่เรายังไม่ได้เคี้ยวอาหารเลยสักคำนี่คือกลไกทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายว่าทำไมบางคนที่กินน้ำมันมะกอกตอนเช้าถึงรู้สึกไม่ค่อยหิวและสามารถควบคุมปริมาณอาหารในมื้อแรกของวันได้ดีขึ้นและเมื่อถึงเวลาที่คุณเริ่มกินมื้อเช้าจริงๆซึ่งอาจจะมีคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลผสมอยู่น้ำมันมะกอกที่เข้าไปรออยู่ก่อนแล้วจะทำหน้าที่เหมือนเป็นรปภ.คอยจัดระเบียบการจราจรในระบบย่อยอาหารมันจะไปชะลอการบีบตัวของกระเพาะทำให้อาหารมื้อนั้นค่อยๆทยอยเดินทางเข้าสู่ลำไส้เล็กและดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าๆผลลัพธ์ที่ตามมาคือระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะไม่พุ่งปรี๊ดขึ้นไปอย่างรวดเร็วเหมือนรถที่เหยียบคันเร่งมิดแต่จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปอย่างนุ่มนวลซึ่งโดยทั่วไปจะช่วยลดอาการง่วงเหงาหาวนอนหรืออาการอ่อนเพลียหลังกินอาหารอิ่มได้นอกจากนี้การกระดกน้ำมันมะกอกตอนที่ท้องยังว่างเปล่าเหมือนถนนที่โล่งไร้รถติดยังเปิดโอกาสให้สารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอดที่ซ่อนอยู่ในน้ำมันมะกอกสกัดเย็นอย่างสารโพลีฟีนอลและโอลิโอแคนทอลสามารถวิ่งเข้าสู่ช่องทางด่วน VIP เพื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องไปแย่งพื้นที่หรือทำปฏิกิริยากับอาหารชนิดอื่นๆมีงานวิจัยชี้ว่าสารเหล่านี้มีส่วนช่วยในการลดกระบวนการอักเสบซ่อนเร้นในร่างกายคล้ายกับการส่งหน่วยดับเพลิงเข้าไปฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆที่กำลังร้อนระอุจากการใช้งานหนักแต่ถึงแม้กลไกเหล่านี้จะฟังดูน่าทึ่งแค่ไหนเราก็ต้องกลับมามองความจริงที่ว่าน้ำมันมะกอกก็คือไขมัน 100% ครับ1 ช้อนโต๊ะที่คุณกระดกเข้าไปให้พลังงานสูงถึงประมาณ120 แคลอรี่ความเข้าใจผิดที่พบได้บ่อยมากคือการคิดว่ายิ่งกินเยอะจะยิ่งช่วยลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น
ซึ่งในความเป็นจริงหากคุณรับพลังงานส่วนนี้เพิ่มเข้าไปโดยไม่ไปลดทอนไขมันในมื้ออาหารอื่นร่างกายก็จะสะสมแคลอรี่ส่วนนี้ไว้และอาจทำให้น้ำหนักตัวพุ่งขึ้นได้โดยไม่รู้ตัวนอกจากนี้ในบางคนที่ระบบย่อยอาหารไวต่อความรู้สึกการรับไขมันเพียวๆตอนท้องว่างอาจทำให้รู้สึกคลื่นไส้หรือผะอืดผะอมได้เช่นกันดังนั้นการดูแลสุขภาพจึงไม่ใช่การทำตามเทรนด์แบบหลับหูหลับตาแต่คือการเข้าใจว่าเรากำลังใส่อะไรเข้าไปและร่างกายเรามีกลไกตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไรเพื่อหาจุดสมดุลที่ปลอดภัยและพอดีกับตัวเรามากที่สุดครับถ้าคุณชอบการค่อยๆไขรหัสสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายแบบเห็นภาพและมีเหตุผลมารองรับแบบนี้ฝากกดติดตามและกด Subscribe ช่องไขรหัสร่างมนุษย์ไว้ด้วยนะครับและถ้าคุณมีคำถามหรืออยากให้เรามาไขรหัสกลไกร่างกายเรื่องไหนอีกลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยครับเราจะมาหาคำตอบไปด้วยกัน